เราเคยฟังใครสักคนแต่ใจไม่อยู่กับสิ่งที่เขาพูดไหมหูได้ยินแต่ใจคิดเรื่องอื่นหรือฟังไปก็เตรียมจะโต้แย้งเตรียมจะตัดสินแบบนี้เรียกว่าได้ยินแต่ยังไม่ใช่การฟังอย่างแท้จริงพระพุทธเจ้าตรัสว่าการฟังธรรมโดยแยบคายเป็นเหตุให้เกิดปัญญาวันนี้เราจะมาดูกันว่าการฟังอย่างมีสติฟังด้วยใจเปิดช่วยให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจผู้อื่นและเข้าใจตนเองได้อย่างไรความหมายของการฟังอย่างมีสติการฟังอย่างมีสติไม่ใช่แค่การใช้หูแต่เป็นการใช้ใจที่ตื่นรู้ฟังอย่างมีสติคือฟังโดยไม่รีบตัดสินฟังโดยไม่เอาอัตตาเป็นศูนย์กลางฟังโดยรู้ตัวว่าขณะนี้ใจเรากำลังรู้เสียงรู้ความหมายในทางพุทธศาสนาการฟังคือส่วนหนึ่งของสัมมาสติคือการรู้เท่าทันอารมณ์ความคิดและปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในใจขณะเราฟังคำพูดเสียงหรือแม้แต่คำตำหนิถ้าเราฟังโดยไม่มีสติคำพูดเพียงเล็กน้อยก็กลายเป็นไฟแห่งความโกรธแต่ถ้าเราฟังด้วยสติคำพูดเดียวกันนั้นอาจกลายเป็นบทเรียนแห่งปัญญาเหตุผลตามหลักพุทธพระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำเรื่องโยนิโสมนสิการแปลว่าการใคร่ครวญโดยแยบคายการฟังอย่างมีสติคือการเปิดโอกาสให้โยนิโสมนสิการทำงานเมื่อเราฟังโดยไม่เพลินไม่ต่อต้านปัญญาจะมีพื้นที่เกิดขึ้นลองสังเกตดูนะครับทุกครั้งที่เราทุกข์จากคำพูดของใครแท้จริงแล้วทุกข์ไม่ได้เกิดจากเสียงแต่เกิดจากการปรุงแต่งของใจพระพุทธเจ้าตรัสว่าผัสสะคือการกระทบเมื่อมีเสียงมากระทบหูถ้ามีสติเราจะเห็นแค่เสียงแต่ถ้าขาดสติใจจะปรุงต่อเป็นชอบไม่ชอบโกรธเสียใจการฟังอย่างมีสติจึงเป็นการตัดวงจรทุกข์ตั้งแต่ต้นทางตัวอย่างในชีวิตประจำวันลองนึกถึงเวลาที่มีคนตำหนิเราถ้าเราฟังด้วยอัตตาใจจะปิดทันทีรู้สึกถูกทำร้ายถูกดูถูกแต่ถ้าเราฟังด้วยใจเปิดเราจะถามตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดมีส่วนจริงไหมมีอะไรที่เรานำไปพัฒนาได้บ้างแม้คำพูดนั้นจะไม่สุภาพแต่สติจะช่วยให้เราแยกเนื้อหาออกจากอารมณ์นี่คือพลังของการฟังอย่างมีสติมันเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นครูเปลี่ยนเสียงรบกวนให้กลายเป็นธรรมะการฟังอย่างมีสติไม่ได้ใช้เฉพาะเวลาฟังธรรมแต่ใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตฟังคนที่เรารักฟังคนที่เราไม่ชอบฟังเสียงของโลกและที่สำคัญที่สุดฟังเสียงของใจตัวเองเมื่อเรานั่งเงียบๆและฟังใจเราจะเห็นว่าใจเราพูดตลอดเวลาถ้าไม่มีสติเราจะเชื่อทุกคิดแต่ถ้ามีสติเราจะเห็นว่านี่คือความคิดไม่ใช่ตัวเราตรงนี้เองที่ปัญญาเริ่มงอกงามและความทุกข์ค่อยๆคลายลงวันนี้ผมอยากชวนท่านผู้ฟังเริ่มฝึกง่ายๆเพียงข้อเดียวเมื่อฟังใครให้รู้ตัวว่าเรากำลังฟังไม่ต้องรีบตัดสินไม่ต้องรีบตอบแค่ฟังด้วยใจที่เปิดและอ่อนโยนถ้าทำได้บ่อยๆท่านจะพบว่าความเข้าใจจะเพิ่มขึ้นความขัดแย้งจะลดลงและปัญญาจะค่อยๆเติบโตอย่างเงียบงาม